กะล้ำกว่าเนาะแบบซุกกินอันนี้แบบซุกหมูจะมีความฉ่ำพอไม่ต้องหมูเลยนะจีนนี่พะเยาป่ะมันไม่ต้องส้มจีนแต่ส้มหมูนี่มาจากเชียงรายป่ะมันไม่ต้องถ้าข้ามจังหวัดมาจะอยู่แสดงว่าล้ำมาลองดิบส้มจีนดิบจะมีความหนุ่มฉ่ำกว่าซุกนี่จะออกไปทั้งแห้งๆแบบบ่ค่อยฉ่ำบอกบ่ถูกมีความจะว่าแห้งก็เรียกกับบะใจอ่ะจะว่าบะช่ำเรียกกับบะใจมันเหมือนซุกแล้วกินมันหัวตัวแล้วก็มันมีความแน่นของมันแต่แบบดิบนี่ แต่แบบดิบนี่โอ้โหผมไม่ลองกินฉ่ำหนุ่มอันนี้เป็นโซหมูแบบดิบนะครับโซหมูต้มฮื้อแบบซุกล้ำกว่าพอไหมพี่น้องตัวหมูมันหนักเวลาเอาไปย่างซุกมันแตกฉ่ำ
โอ้ล้ำผมไม่ต้อง ก็เข้าบ้านๆเมียงก็พอไปครับเป็นใยใบตองครับใยเส้นเขียวๆอาทิตย์หน้า ยุดละอ่อนยุดยาว3 วันรวมตึงเป็นอาทิตย์เป็น5 วันแพ่เป็นผู้ปกครองก็เลี้ยงลูกชำผู้ปกครองบางครั้งกระจมกับบนไปโรงเรียนเอาตังค์ไปโรงเรียนวันละ50เป็นมาทางการ60แต่เวลาวันหยุดอยู่บ้านหนึ่ง มดหลายร้อยนะผู้ปกครองรถอะไรอย่างมากกับโบกรถจิ้มรถขนมจีบรถเสื้อผ้ายางแล้วรถขายของจะหู้นะบ้านแดมีละออนนะก็อย่าครับชะลอหน่อยจ้าหน่อยดูแลดีใครหัวถ้าแพรบ่มีลูกก็เวลาต้มเหล่าเรืองนี่ก็บอกค่อยจะอินบอกค่อยจะเข้าถึง